ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็จะมาลองซาวNoteslap Booster ให้ฟังกันนะครับสำหรับบางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าไอ้ Noteslap Booster เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันให้เห็นภาพชัดๆเลยนะฮะก็อย่างเจ้าตัวนี้ผมอัดต่อลายตรงเข้ากล้องเลยฉะนั้นเนี่ยมันจะได้เสียงที่ชัดเจนนะฮะโอเคนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับตัวนี้วงจร PM ก็เป็นของ NE2 นะครับแล้วก็มี Noteslap Booster อยู่ตัวนี้นะครับปรับเกณฑ์ให้ดังกว่าปกตินิดหนึ่งนะฮะเพื่อที่ว่าเวลาปรับแล้วเนี่ยเราจะได้รู้สึกความแตกต่างนะฮะก็ขออนุญาตลองแบบยังไม่บูตนะฮะส่วน EQ ก็แฟลตไว้ก่อนนะครับนะฮะอันนี้ก็คือเป็นแบบของเพียวๆของ NE2 เลยนะครับก็คือ EQ ก็จะแฟลตไว้หมดนะฮะเดี๋ยวทีนี้เราลองบูต EQ ของจากนาธานเองดูนะฮะว่าเวลาที่บูตจาก PM เขาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมลองบูตเบสกับกลางขึ้นมาประมาณสักบ่ายสองนะฮะลองดูนะครับนะฮะก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ยังเหมือนกับว่าทึบๆอยู่นะครับแล้วทีนี้เรามาลองแบบว่าเป็นแบบแฟลตนะฮะแต่ว่าลองใช้ Noteslap Booster ดูนะครับตัวนี้ผมใส่สวิตช์เข้าไว้นะครับนี่คือเพียวๆนะครับแต่ถ้าวูดเห็นไหมเห็นไหมครับก็คือย่านเสียงคาแรคเตอร์ของเบสเนี่ยมันจะเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าความหนามันจะจิกใสพุ่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยที่ว่าไอเสียงอับตอนแรกเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับนะฮะลองซาวด์แล้วนะครับอันนี้ EQ ยังแฟลตอยู่นะครับถ้าลองแบบไม่ใช้นะครับสังเกตว่าหัวมันแทบจะไม่ค่อยมีนะฮะแต่ถ้าใช้ Noteslap Booster เห็นไหมฮะพันมันจะมากขึ้นนะฮะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ Noteslap Booster แล้วก็ลองบูตโลขึ้นมานะฮะเห็นไหมฮะมันจะมาเป็นก้อนแต่ว่าเขาเรียกว่าเนื้อเสียงมันก็จะเป็นคล้ายๆของเดิมทีนี้ลองบูตกลางขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับไม่ต้องถึงบ่ายสองนะครับประมาณโลนี่ผมก็บูตไว้ประมาณบ่ายโมงนะนี่เห็นไหมมันจะเต็มมากเลยแต่ถ้าไม่ใช้นะครับแล้วการทำงานของเจ้าตัว Booster Noteslap เนี่ยถ้าเป็นเบส active เนี่ยมันจะไปช่วยทำให้เลนส์ของ PM ภายในเบสของท่านเนี่ยมันจะกว้างมากขึ้นแทนที่จากต้องเปิดเยอะๆบูตเยอะๆถึงจะทำงานนะฮะแต่ว่าตัวนี้บูตไปนิดเดียวก็สามารถเพิ่มศักยภาพได้ทันทีเลยโดยที่คาแรคเตอร์เบสของท่านก็ยังอยู่นะครับสมมุติผมลองเพิ่มแหลมนิดนึงแล้วกันนะอันนี้คือยังไม่ใช้นะครับแต่ถ้าเพิ่มแหลมแล้วเห็นไหมฮะมันเลนส์มันกว้างมากขึ้นเลยนะก็ลองฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Noteslap Booster เพียง990 บาทเท่านั้นนะครับสนใจทักได้เลยครับขอบคุณครับ